วันนี้มีเมนูจากขนมปังบันก้อนกลมๆที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีมาฝากค่ะ เราจะตกแต่งบันอร่อยๆให้ออกมาเป็นแพนด้าน่ารักได้อย่างไร ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะนำไว้ช็อกโกแลตไปละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาราดลงบนขนมปังบันให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็นำมินิคุกกี้ที่เราเอาครีมออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดทำเป็นหูทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนะคะก็นำช็อกโกแลตนะคะมาวาดเป็นตาของแพนด้าค่ะเติมตาขาวสักนิดหน่อย แค่นี้เราก็ได้บันก้อนกลมๆหน้าตาเป็นแพนด้าน่ารักแล้วค่ะ ครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ